My Hands My Home Series The Living Room EP 7 ในวันนี้เราจะชวนเพื่อนๆทุกคนไปสร้างโมเดิร์นโซฟา3ที่นั่งสำหรับห้องนั่งเล่นทำเองสร้างเองในแบบฉบับของตัวเอง Let's do this ขอย้อนกลับไปที่มูดบอร์ดอีกครั้งเราอยากจะเห็นห้องนั่งเล่นของเรามีเฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นที่อยู่ในภาพซึ่งตอนนี้เราก็สร้างเสร็จไปแล้ว2ชิ้นคือโซฟาสไตล์มูจิและ C-shape side table สีไม้สลับเขียวตัวนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูไปหาดูกันได้ที่ The Living Room EP 4 ถึง EP 6 แต่วันนี้ถึงคิวของพระเอกของเรา Modern Sofa 3 ที่นั่งที่ได้รับอินสปิเรชันมาจาก Pinterest ซึ่งมันเข้ากับจะประดิษฐ์ vibe ที่เราต้องการเราเริ่มวางแผนจากการคำนวณไม้ที่จำเป็นต้องใช้ในโปรเจกต์นี้ ถ้าเราต้องการทำเฟอร์นิเจอร์แบบนี้ เราจะต้องใช้ไม้ทั้งหมดจำนวน 5 แผ่น แต่เป็นที่น่าเสียดายที่เรามีบัดเจ็ตไม่พอ จากที่คิดว่าจะใช้ไม้ยางพาราประสาน ต้องลดสเปคมาใช้ไม้อัดแทน แต่มันก็ยังเกินงบ จนในที่สุดต้องจบด้วยการเปลี่ยนแบบ และมาลงตัวที่โซฟาตัวนี้ต้องขอบคุณช่อง Homemade Modern ที่ให้แรงบันดาลใจจากไม้ที่คิดว่าจะใช้ 5 แผ่นสำหรับโซฟาตัวนี้ 3 แผ่นคือเอาอยู่ และยังได้ลุคที่ใกล้เคียงกับแบบแรกที่เราต้องการอีกด้วย เมื่อมั่นใจแล้วว่าจะทำทรงนี้แน่ๆก็ต้องเริ่มสเก็ตภาพในหัวใหม่อีกครั้ง ไม้ที่ใช้น้อยลงโดยหลักมาจากพนักพิงที่ไม่ได้เป็นแผ่นเต็มเหมือนต้นแบบแรก แต่จะมีส่วนอื่นที่ต้องสร้างเพิ่ม อย่างเช่น กล่องซับพอร์ตใต้ฐานและไม้เชื่อมต่อพนักพิงอีก 4 ชิ้นเมื่อทุกอย่างลงตัวแล้วหลังจากนี้ก็เป็นการสร้างจริงแล้วค่ะเริ่มต้นกันที่การตัดไม้ในส่วนของแพลตฟอร์มท็อปและไม้เสริมขอบด้านข้างเพื่อให้ดูหนาเหมือนต้นฉบับโดยเราต้องเสริมอย่างน้อย2ชิ้นเพื่อให้ได้ความหนาที่ต้องการต้องบอกก่อนนะคะว่าเราอาศัยอยู่ต่างจังหวัดและไม่ได้อยู่ในเขตอำเภอเมืองไม้อัดที่เราหาได้จึงมีความหนาแค่15มิลลิเมตรเท่านั้นหลังจากตัดครบจำนวนที่ต้องการแล้วเราก็เริ่มทำการเพาะไม้โดยการทากาวและติดลงไปกับแพลตฟอร์มทั้ง4ด้านในแต่ละชั้นเราได้ใช้ปืนตะปูช่วยยึดลงไปด้วยเพราะส่วนนี้จะอยู่ใต้ฐานซึ่งไม่ได้มีการมองเห็นเวลาใช้งานเพื่อให้กาวติดแนบแน่นทุกแผ่นเราก็ได้ใช้แคลมช่วยจับอีกรอบนึงและรอให้กาวแห้ง1 คืนค่ะในระหว่างที่รอเราได้เริ่มทำขาของโซฟาซึ่งมีขั้นตอนที่คล้ายกันคือตัดไม้ทากาวรอให้แห้งและนำมาตัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้ในขนาดที่ต้องการต่อมาก็เป็นคิวของกล่องซัพพอร์ตใต้แพลตฟอร์มกล่องนี้มีหน้าที่เหมือนคานรับน้ำหนักเวลานั่งและเป็นส่วนช่วยยึดขาไม่ให้มีการเคลื่อนที่ในขั้นตอนนี้เรายึดกล่องด้วยการเจาะรูและยึดสกรูด้วยเครื่องมือ Pocket Hole เหมือนเดิมนี่คือส่วนประกอบของตัวพนักพิงของเรานะคะเพื่อนๆตัวนี้จะเป็นตัวพิงนะคะที่จะวางไว้บนตัวแท่น3ตัวนี้นะคะซึ่งตัวนี้เราตัดอยู่ที่110องศานะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่ามันจะเป็นมุมที่กำลังสบายจริงๆเพื่อนๆสามารถตัดได้ที่110ถึง115องศานะคะแล้วตัวนั้นก็จะเป็นตัวยึดฐานเสาของเรานะคะ3ตัวนี้นะคะก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการทริมตัวขอบของตัวเสาของเรานะคะให้มีความโค้งมนนิดนึงนะเพื่อจะได้ไม่แบบว่าแหลมเกินไปซึ่งมันจะบาดมือเราได้นะคะอันนี้มันจะแหลมมากซึ่งอันนี้เราทริมโค้งไปนิดนึงแล้วนะคะเราว่าประมาณสัก4เนี่ย
ก็โอเคแล้วเนาะถ้าใช้ดอกตัวทริมเมอร์ตัวนี้เราได้ทำการทริมเก็บขอบส่วนประกอบของพนักพิงทั้งหมดและฐานแพลตฟอร์มไปพร้อมๆกันหลังจากนั้นก็ทำการปัดด้วยกระดาษทรายเพื่อเตรียมชิ้นงานก่อนการทำสีและเคลือบผิวต่อไปค่ะการทำสีเราก็ใช้สูตรเดิมแต่เพิ่มเติมคือการย้อมเราอยากให้ไม้เป็นสีเข้มเพื่อให้ตัดกับผ้าบูโซฟาที่เป็นสีครีมโดยเราเลือกใช้แฉลกสีโอ๊กแทนที่จะใช้วูดสเตนหรือสีย้อมไม้เพราะมันค่อนข้างมีราคาแพงแต่ปัญหาของการใช้แฉลกเมื่อใช้ร่วมกับ Sanding Sealer และ Lacquer เราพบว่าแฉลกมีตัวทำละลายที่เป็นเมทิลแอลกอฮอล์หรือเอทิลแอลกอฮอล์แต่ Sanding Sealer และ Lacquer ใช้ตัวทำละลายที่เป็นทินเนอร์เพราะฉะนั้นสีที่ลงโดยแฉลกจะถูกดึงออกเมื่อใช้ทินเนอร์ทาทับทำให้ชิ้นงานของเราบางจุดมีสีกระดำกระด่างค่ะหลังจากแฉลกแห้งแล้วก็ตามสเต็ปเลยคือลง Sanding Sealer เพื่ออุดเสี้ยนไม้เมื่อแห้งปัดรูปออกเบาๆโดยใช้กระดาษทรายเบอร์ละเอียดจะเกิดผงแป้งนวลๆแบบนี้ขึ้นมาให้เช็ดออกด้วยผ้าแห้งก่อนที่จะทาแลกเกอร์เคลือบผิวเป็นระดับสุดท้ายค่ะหลังจากที่เราเตรียมงานมาเกือบเดือนนะคะตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะประกอบตัวโซฟาของเราแล้วนะคะตัวนั้นเป็นฐานนะคะฐานของโซฟาของเรานะและนี่คือส่วนประกอบทั้งหมดเลยค่ะเพื่อนๆที่เราต้องทำมันก็เกือบเดือนนะกว่าเราจะทำเสร็จหมดที่ยากที่สุดแล้วว่าน่าจะเป็นเรื่องของการทำสีเลยตรงนี้จะเป็นส่วนของตัวใต้ฐานนะคะตัวนี้จะเป็นตัวขาแล้วก็ส่วนนี้จะเป็นตัวพนักพิงนะคะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบกันค่ะเราเริ่มต้นจากการประกอบชุดพนักพิงก่อนโดยการนำเอาเสาชิ้นที่1ชิ้นที่2และคานล่างยึดเข้าด้วยกันตรงส่วนนี้แอบยากถ้าไม่มีตัวจับยึดเราจึงใช้มุมของแพลตฟอร์มเป็นตัวช่วยในการประกอบแต่เพราะเสามี3ชิ้นที่3มีความจำเป็นที่จะต้องยึดจากแนวตั้งเพื่อให้ได้ฉากและตำแหน่งที่ดีที่สุดสำหรับแรงกดการทำงานคนเดียวในบางครั้งแอบยากจริงๆค่ะส่วนตัวในตอนนั้นอยากตะโกนออกมาดังๆว่าใครก็ได้มาช่วยทีแต่สุดท้ายเป็นได้แค่เสียงในหัวเพราะเราไม่สามารถไปเรียกน้องแมวในบ้านมาให้ช่วยจับไม้และแล้วก็ต้องจบด้วยสุภาษิตที่ว่าตนคือที่พึ่งแห่งตนเมื่อยกภูเขาออกจากอกได้ตอนนี้ก็ง่ายแล้วค่ะนำมายึดคันบนที่ด้านล่างได้สบายๆแต่ก็มีปัญหาใหม่ตามมาคือเรื่องเครื่องมือที่ไม่เหมาะกับงานอันนี้คือสำคัญมากจริงๆนะคะเพราะการมีเครื่องมือที่ดีจะทำให้งานเสร็จเร็วและงานจะมีความเรียบร้อยสวยงามแบบมือโปรท
ถ้าเพื่อนๆสังเกตเราได้ใช้สว่าน2ตัวสลับกันสว่านแบตเตอรี่บางครั้งไม่สามารถยึดสกรูลงไปจนสุดได้ถ้าไม้มีความแข็งมากๆแต่สว่านไฟฟ้าอีกตัวที่เรามีก็คือตัวใหญ่เกินไปเน้นงานการเจาะกระแทกมากกว่าแถมดอกไขควงที่เรามียังสึกแล้วสึกอีกก็เลยทำให้การยึดยากไปกันใหญ่การ DIY จะง่ายถ้าคุณมีเครื่องมือที่ดีและเหมาะสมครั้งหน้าเราคงต้องลงทุนกับสว่านเจาะไม้ชิ้นใหม่สักตัวแล้วค่ะนี่คือ layout ในการวางกล่องซัพพอร์ตและขาเพื่อเจาะยึดสกรูของเราค่ะโดยเราจะวางกล่องสั้นอยู่ด้านข้างของแพลตฟอร์มทั้ง2ด้านส่วนกล่องยาวจะอยู่ด้านในส่วนขาจะอยู่ระหว่างกล่องทั้งหมดในการยึดเราได้ยึดสกรูลงไปตามจุดที่เราเจาะเอาไว้เป็นการยึดระหว่างกล่องและแพลตฟอร์มอีกส่วนจะเป็นการยึดระหว่างกล่องและขาเพื่อไม่ให้มีการเคลื่อนไหวและหลุดจากแพลตฟอร์มได้ค่ะหลังจากที่สกรูทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเราได้ติดแผ่นกันรอยขีดข่วนไว้ที่ขาของโซฟาทั้ง3ขาก่อนที่จะยกวางกับพื้นเพื่อติดตั้งพนักพิงเป็นอันดับสุดท้ายค่ะเพื่อนๆคะตอนนี้ฐานของเราก็ตั้งได้เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะยึดตัวพนักพิงนะคะก็ตัวพนักพิงเราจะยึดกับตัวแคลมเพื่อที่จะเจาะยึดจากด้านล่างนะคะเรายังไม่แน่ใจเลยว่าจะทำได้หรือเปล่าก็เดี๋ยวจะลองเอาแคมจับแล้วช่วยเจาะยึดดูนะคะคือถ้าวางโพสิชันเนี้ยเราต้องนอนลงไปกับพื้นเพื่อที่จะเจาะยึดแต่ว่าถ้าเราใช้แคมยึดแล้วก็เราอาจจะให้มันตั้งขึ้นมานะคะมันก็จะได้ยึดง่ายกว่านะเพราะว่าแรงมันก็อาจจะมากกว่าก็เดี๋ยวลองดูนะคะว่าจะเป็นวิธีไหนสรุปว่าเราไม่สามารถใช้แคลมจับไม้ช่วยจับระหว่างพนักพิงและแพลตฟอร์มในการเจาะยึดแนวตั้งได้เพราะแคลมที่เรามีปากจับมันสั้นเกินไปและไม้ของพนักพิงเองบล็อกตำแหน่งที่จะจับยึดไว้อีกทั้งมันยังมีความหนักมากเลยทำให้ช่วยจับไม่ไหวเราเลยต้องเปลี่ยนแผนโดยการเจาะยึดสกรูในตำแหน่งหัวท้ายไว้ก่อนเพื่อไม่ให้พนักพิงหล่นในขณะที่เราวางแพลตฟอร์มในแนวตั้งในโพสิชันนี้จะทำให้เราสามารถยึดสกรูในตำแหน่งที่เหลือได้ง่ายและเร็วกว่าค่ะ เพื่อนๆคะตอนนี้ฐานโซฟาของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เรา
ติดตั้งตัวขาไปแล้วก็ติดตั้งตัวพนักพิงไปนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาติดแผ่นไม้ตรงพนักพิงอีกชิ้นหนึ่งนะคะเป็นชิ้นสุดท้ายนะคะเพื่อให้จบโปรเจกต์นี้นะคะก็เดี๋ยวเรามาทำการติดตั้งแผ่นไม้กันค่ะในการติดตั้งแผ่นพนักพิงเราได้ใช้ดอกสว่านธรรมดาเบอร์ 8 เจาะนำเพื่อทำการคว้านเนื้อไม้ออกเพราะเราไม่มีดอกสว่านที่ใช้คว้านรูฝั่งหัวน็อตให้เป็นมุมเทปเปอร์เพื่อให้สกรูจมลงไปกับผิวไม้แต่วิธีนี้ก็พอใช้แทนกันได้ค่ะเราได้เจาะสกรูทั้งหมด3จุดละ3ตัวเพราะเราคิดว่าไม้ของเรามีน้ำหนักค่อนข้างมากถ้าติด2ตัวอาจจะไม่ค่อยแน่นหนาแต่บางทีก็อาจจะคิดผิดในการติดตั้งถ้าทำงานคนเดียวควรมีตัวช่วยยกเพื่อเบาแรงซึ่งเราได้ใช้เศษไม้มาตัดในขนาดความสูงที่ต้องการจำนวน2ชิ้นใช้แคลมจับยึดกับเสาเพื่อช่วยยกแผ่นพนักพิงทำให้การติดตั้งทำได้ง่ายและรวดเร็วมากเลยค่ะในที่สุดโซฟาของเราก็เสร็จแล้วค่ะเหลือเพียงแค่นำเบาะโซฟามาวางการทำเบาะโซฟาและเย็บผ้าหุ้มปลอกเราได้ทำ EP แยกไว้เพื่อนๆสามารถย้อนกลับไปดูได้ที่ EP 5 DIY Muji Style Sofa Part 2 ทำเบาะโซฟาเสกโซฟานุ่มทำเองกับมือจากภาพแรงบันดาลใจสร้างให้เป็นเวอร์ชันของเราขอบคุณที่ติดตามรับชมมาถึงตรงนี้ค่ะถ้าคุณชอบคลิป DIY แบบนี้แล้วคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์ส่งกำลังใจมาให้ทางช่องด้วยนะคะหรือว่าถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปกด Subscribe กดกระดิ่งทิ้งไว้ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ Happy DIY ค่ะบ๊ายบาย